เจาะเกาะ 3,000 แล้วเราควรลดเทียร์ขนนกแดงลงแล้วไปอัพขนนกดำมากขึ้นดีกว่าไหมพอดีว่ามีคอมเมนต์เข้ามาในคลิปของช่องผมพอดีในคลิปวิดีโอเก่าที่เคยทำเรื่องอิกนอไปแล้วส่วนตัวเองตัวละครหลักที่เล่นโคบี้นะครับที่เล่นลงคลิป Dimension Deal บ่อยๆก็เปลี่ยนขนนกแดงไปดำแล้วผลที่ได้โดยส่วนตัวนะครับก็ดูดีขึ้นแต่ว่าวันนี้ก็จะพามาดูกันอีกรอบหนึ่งกันจริงๆจะไปเลยว่าเปลี่ยนแล้วมันจะดีขึ้นบ้างไหมในแง่ขององค์รวมนะครับเรื่องดาเมจเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนสเตตัสของตัวละครนี้ก็จะประมาณนี้นะครับที่ฟูลบัฟเพียกแท็กประมาณ 14,000 นะครับตัวนี้มันไปทางกึ่งซับไปแล้วก็เลยสเตตมันก็เลยดูน้อยๆหน่อยนะครับพิดาเมจแค่นี้เอง173กว่า VP 2007นะครับส่วนตัวละครซัพพอร์ตที่จะมาโดนตีวันนี้เนี่ย P เดฟเต็มที่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 13,028 P ดาเมจจะอยู่ที่ประมาณ166นะครับ PVP Reduction จะอยู่ที่ประมาณ 3,500 เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะเจาะเกาะตอนนี้ที่ทำได้ก็ 3,100 นะครับโดยที่ไม่ได้ลดเทียร์ขนแดงเลยคลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะไปนานในช่วงที่ต้องมานั่งถอดขนนกแล้วก็นั่งอัพใหม่ก็เดี๋ยวไปดูกันแบบเจาะเกาะ 3,000 กันก่อนเลยแล้วกันพอดีว่าอยู่คนเดียวนะครับตอนนี้สลับจอไปมาอาจจะช้าไปบ้างนะก็ไปดูกันเซตติ้งแล้วให้มันฮีลตัวเองแป๊บแล้วก็บัฟอาชีพพ่อค้าเนี่ยเป็นอาชีพที่ทำการทดสอบได้ดีที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ามีสกิลแม็กซิมัยพาวเวอร์จะทำให้ดาเมจเราไม่แกว่งนะครับก็จะประมาณนี้ถ้าไม่ใช้มันก็จะแกว่งขึ้นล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 งแบบนี้แต่พอกดใช้ปุ๊บดาเมจก็จะเป็นแม็กซ์ตลอดเวลาขอเอาฮิลของฝั่งตรงนู้นออกแป๊บโอเคดาเมจแบบเจาะ 3,100 กว่านะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 7,956 นะนี้น่าจะเป็นติดชุดติดบัฟของชุด TLC ใหม่นะครับก็เลยเด้งไป7ไม่ใช่สิหล่นมา 7,700 หน่อยๆเราจะเอาดาเมจอันนี้แล้วกันนะครับ 7,900 นะเพราะว่าไม่รวมชุดโอเคมานั่งถอดขนนกดีกว่าต้องอัพใหม่หมดเลยถอดออกให้หมดเลยแล้วกันก็เดี๋ยวจะทำให้มันได้สักประมาณ 3,000 แล้วกันนะครับคนที่จะใช้มาอัพก็จะเป็นไอตัวไทม์นะผมจะใช้ไทม์กับขนแดงกลางไปอัพนะครับแดงเล็กจะไม่ย่อยนะน่าจะใช้เวลาแป๊บหลายแป๊บเลยแหละดูทรงละพยายามทำให้มันเป็น 3,000 แล้วเอาที่เหลือไปอัพดำนะเดี๋ยวมาดูกันปึ้งผมให้ดูว่าเดี๋ยวไปเลยไม่มีใครคิดหรอกมีการใส่อะไรดีอีกหนึ่งเหตุผลที่คนเลือกที่จะมาใส่4 ทองในช่องของขนนกดำเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของ PVP ตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อเราใส่ครบ4 ทอง1 ม่วงเนี่ยเราจะได้ PVP Stat บวกเพิ่มอีก 80% นะครับ PVP Stat ตรงนี้ก็คือขนนกนะ PVP Stat ที่มาจากขนนกตรงเนี้ยมันจะถูกเพิ่มอีก 40% ครับถ้าใส่เป็นขนขาวแบบเก่ามันก็จะประมาณนี้PVP มันจะบวกแค่ประมาณ120ก็คือมาจากแค่ตัวขนขาวเพียวๆนั่นเองแล้วพอเรามาใส่4 ทองปุ๊บ PVP จาก120จะขึ้นไปถึง166เลยนะครับนี่เป็นแค่เทียร์1เท่านั้นนะ PVP โบนัสเองก็ขึ้นเหมือนกัน156เอาตรงๆก็ไม่น้อยเลยเหมือนกันแต่ว่าเรื่องดาเมจเนี่ยจะหวังได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาลองดูกันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวขอตัวไปอัพก่อนแป๊บนึงคิดว่าน่าจะเป็นเทียร์5นะเอาจริงแล้วกัน
นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คนเริ่มลดค่าเจาะเกาะแล้วไปอัพ PVP เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าตอน1คลิกเนี่ยมันใช้45เลยนะครับจาก15ไป16เนี่ยมันใช้เยอะมากๆอาทิตย์หนึ่งเราได้น่าจะได้แค่เทียเดียวต่อขนนกนะครับถ้าเป็นรายวันรายสัปดาห์อะไรประมาณนี้โอเค3,000ทันทีเสร็จแล้วเราก็จะเอาขนที่เหลือมาเปลี่ยนเป็นขนดำไม่รู้ว่าจะไปได้ถึงไหนเหมือนกันนะขอเอาใส่ช่องก่อนเอาไว้สัก4ก่อนแล้วกันเห็นไหมฮะว่า PVP ขึ้นมาเป็น205เลยนะครับ PVP ดาเมจเนี่ย180เลยนะครับขึ้นมาเยอะมากน่าจะได้สักประมาณ5หรือ6หรือเปล่า PVP เพิ่มมา300เกือบ300นะครับส่วนเรื่องดาเมจจะเป็นยังไงบ้างโอ้เดฟตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดตอนแรกมัน 5,000 กว่าใช่ไหมนี่ก็ขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเรื่องเดฟโอเคเดี๋ยวลองมาคาดหวังเรื่องดาเมจกันว่าพอที่จะดูดีบ้างไหม7175 7384นะ7384ก็ดาเมจก็ถ้าหวังเรื่องดาเมจก็ต้องยอมรับนะครับว่าดาเมจหายจริงๆพอเจาะเกาะหายไปประมาณ100เนี่ยดาเมจหายไปประมาณ 7% เลยถึงแม้ว่า PVP จะเพิ่มมาแต่ว่าเจาะเกาะก็หายไปอยู่เหมือนกันนะแต่เราก็ได้เรื่อง Defense เพิ่มขึ้นมา Defense มันน่าจะหายเพราะว่าเข้าห้อง PVP นะครับมันเลยลดนะถ้าคาดหวังดาเมจเพียวๆจากการลดขนนกแดงซึ่งยังไงก็ต้องยอมรับนะครับว่าขนนกแดงล้วนเนี่ยยังให้ดาเมจที่ดีกว่าอยู่แต่ว่าเล่นจริงเนี่ยคุณจะเล่นได้หรือเปล่ากับการที่ไม่มีเดฟเลยผลก็ประมาณนี้นะครับดาเมจหายไปประมาณ 7% แต่เดฟที่ได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวลองแบบนี้Defense อันนี้มี66 PVP Damage 132 PVP Reduction 132พี่เดฟขึ้นมาเป็น82พอใส่แบบนี้แล้วก็ยังได้ในส่วนของ PVP Reduction กับ PVP Damage Bonus เพิ่มขึ้นด้วยโอเคมาอยู่กันในอีกตัวละครหนึ่งนะครับขนนกดำตอนนี้ก็อยู่ประมาณเทีย8แล้ว P-Def ที่ได้ก็114กับ M-Def 50หน่วยนะครับเหตุผลที่เลือกเป็นขนนกไนท์มากกว่าขนนกเทอร่านะครับเพราะว่ามันได้ค่า PVE ด้วยนะอันนี้เทีย8แต่ว่า Def 28เทอร่าเทีย17ได้ Def แค่27แต่อันนี้ได้28แล้วแถมยังได้ค่า PVE Reduction ด้วยเอาไว้ใช้ในการลงดันอะไรพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็เราสามารถเปลี่ยนขนเนเธอร์เป็น DY สลับไปมาเพื่อใช้ในการลงดันด้วยช่วงนี้ก็มีดัน TLC ใหม่มาด้วยต้องการความถึกในระดับนิดนึงเนื่องด้วยตอนนี้มันมีเมดัลใหม่เข้ามากับระบบ Athos ที่ให้ค่า PVP ตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะเลยพอถ้าโดนทิ้งไปมากๆเนี่ยดาเมจมันก็เลยอาจจะห่างเกินไปก็เลยแบ่งขนมาอัพแบบนี้บ้างเพื่อที่จะดันค่า PVP Reduction แล้วก็ค่า PVP Damage เนี่ยสักนิดสักหน่อยนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเป็น DPS ตัวเดียวในแมปได้หรือเพราะยังไงเราก็ต้องเล่นด้วยกันอยู่ดีนะครับยิ่งตัวละครที่แบบนี้แบบโคบี้ที่ไม่ได้ใช้อาวุธมือเดียวแล้วไม่มีโล่เนี่ยในส่วนของ Defense เนี่ยมันหายไปเยอะมากเลยนะครับดูแล้วก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าจะยอมแลกเดฟกับเจาะเกาะไหมถ้าคุณเล่นอาวุธมือเดียวแล้วถือโล่ตลอดเวลาก็แนะนำว่าก็ถามว่าได้ไหมก็ได้แหละแต่ส่วนตัวก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับก็ยังคงแนะนำเป็นเล่นประมาณลดขนแดงนิดหน่อยเพื่อจะมาอัพแบบนี้สำหรับส่วนตัวผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับแล้วทุกคนมีความคิดเห็นกันอย่างไรกันบ้างดันเจาะไปหมดเลยหรือว่าแบ่งมาอัพขนดำทุกคนเลือกบิลแบบไหนกันอยู่ครับตอนนี้ยังไงก็ช่วยแสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะครับไม่ได้ทำคลิปนานเลยพูดผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ